Hello. สบายดี Hi. สบายดี I'm Dara. ค่อยซื้อดารา What's your name? เจ้าซื้อหยัง I'm Lick. ค่อยซื้อเล็ก Nice to meet you. ยินดีที่ได้ฮู้จัก Where are you from? เจ้ามาจากไส I'm from America. ค่อยมาจากอเมริกา Where do you live? เจ้าพักอยู่ไส I live in Bangkok. ค่อยอาศัยอยู่กรุงเทพ Where did you grow up? เจ้าใหญ่อยู่ไส I grew up in Thailand. ค่อยใหญ่อยู่ที่ประเทศไทย Big. ใหญ่ Small. น้อย Do you live in a big city? เจ้าอาศัยอยู่เมืองใหญ่บ่ No, I live in a small town. บ่ค่อยอาศัยอยู่เมืองน้อย Do you live in a small town? ๆ เจ้าอาศัยอยู่เมืองน้อยๆหวา No, I live in a big city. บ่ค่อยอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ Young. หนุ่ม Old. เฒ่า How old are you? เจ้าอายุจักปี I'm 30. ค่อยอายุ30 ปี You look younger than 30. เจ้าคือหนุ่มกว่า30 ปี No, I'm not that young. บ่ค่อยบ่คือหนุ่ม I'm old. ค่อยเฒ่าแล้ว What do you do? เจ้าเฮ็ดเวียกหยัง I'm a teacher. ค่อยเป็นอาจารย์ What do you do for work? เจ้าเฮ็ดเวียกหยัง I'm a doctor. ค่อยเป็นท่านหมอ Where do you work? เจ้าเฮ็ดเวียกอยู่ไส I work at the hospital. ค่อยเฮ็ดเวียกอยู่โรงหมอ Do you like your job? เจ้ามักเวียกของเจ้าบ่ Yes, I love my job. แม่นแล้วค่อยมักเวียกของค่อย Do you speak English? เจ้าเว้าภาษาอังกฤษบ่ Do you speak Thai? เจ้าเว้าภาษาไทยบ่ Yes, a little bit. แม่นแล้วค่อยเว้าได้หน่อยหนึง I don't speak English very well. ค่อยเว้าภาษาอังกฤษบ่เก่ง How are you? เจ้าสบายดีบ่ I'm good. ค่อยสบายดี How are you doing? เจ้าสบายดีบ่ I'm doing well. How are you? ค่อยสบายดี เจ้าเด๋ I'm not doing so good. บ่ดีปานใด I'm sorry to hear that. ขอโทษที่ได้ยินแบบนั้น How have you been? เจ้าเป็นแนวใดแด Okay. How have you been? กะดี แล้วเจ้าเด๋ Not so good. บ่ค่อยดีปานใด How are your parents? พ่อแม่ของเจ้าเป็นแนวใด They're good. พวกเขาสบายดี How's your mother? แม่ของเจ้าเป็นแนวใด She's doing well. ลาวสบายดี How's your father? พ่อของเจ้าเป็นแนวใด He's doing well.
Thanks for asking. ลาวสบายดี ขอบใจที่ถาม How's your brother? อ้ายของเจ้าเป็นแนวใด He's okay. ลาวกะสบายดี How's your sister? เอื้อยของเจ้าเป็นแนวใด She's all right. ลาวสบายดี How's your grandmother? แม่ตู้ของเจ้าสบายดีบ่ She's fine. แม่ตู้สบายดี How's your grandfather? พ่อตู้ของเจ้าสบายดีบ่ He's not doing very well. พ่อตู้บ่สบายดีปานใด How's your cousin? พี่น้องของเจ้าสบายดีบ่ She's okay. ลาวสบายดี How's your son? ลูกชายของเจ้าสบายดีบ่ He's good. ลาวสบายดี How's your daughter? ลูกสาวของเจ้าสบายดีบ่ She's great. ลาวสบายดี Day. มื้อ 1 day. 1 มื้อ 2 days. 2 มื้อ How was your day? มื้อนี้เจ้าเป็นแนวใดแด Great. ดีหลาย I had a bad day. มื้อนี้บ่ค่อยดีปานใด Week. อาทิตย์ How was your week? อาทิตย์นี้เจ้าเป็นแนวใดแด Not very good. อาทิตย์นี้ค่อยบ่ค่อยดีปานใด Next week. อาทิตย์หน้า Last week. อาทิตย์แล้วนี่ Today. มื้อนี้ How was work today? มื้อนี้เวียกของเจ้าเป็นแนวใดแด Good. กะดี I was busy today. มื้อนี้ค่อยยุ่งหลาย My boss made me angry. หัวหน้าของค่อยเครียดให้ค่อย Tomorrow. มื้ออื่น Do you work tomorrow? มื้ออื่นเจ้าเฮ็ดเวียกบ่ Yesterday. มื้อวานนี้ Did you work yesterday? มื้อวานนี้เจ้าเฮ็ดเวียกบ่ How do you feel? เจ้ารู้สึกแนวใด I feel good. ค่อยรู้สึกดี I feel great. ค่อยรู้สึกดีหลาย I don't feel very good. ค่อยรู้สึกบ่ค่อยดี I feel sick. ค่อยรู้สึกบ่สบาย I need to sit down. ค่อยต้องการนั่งลง I need to lay down. ค่อยต้องการนอนลง I need to go to the doctor. ค่อยต้องการไปหาทานหมอ I'm tired. ค่อยเมื่อย I'm very tired. ค่อยเมื่อยหลาย I want to relax. ค่อยต้องการผ่อนคลาย I need to rest. ค่อยต้องการพักผ่อน I need to sleep. ค่อยอยากนอน I'm going to sleep now. ค่อยจะไปนอนตอนนี้ Let's go to sleep. ไปนอนกันเถาะ Let's take a nap. ไปงีบกันเถาะ
What time did you go to sleep? เจ้าไปนอนตอนใด I went to sleep at 11 o'clock. ค่อยไปนอนตอน11 โมง I went to sleep at 2 in the morning. ค่อยไปนอนตอน2 โมงเช้า What time did you wake up? เจ้านอนตื่นจักโมง I woke up at 9 a.m. ค่อยนอนตื่น9 โมงเช้า I woke up at 1:30 p.m. ค่อยนอนตื่นตอน1 โมงครึ่งตอนสวย